ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าฉันอยู่ที่นี่หรือวิ่งไปอยู่ที่นั้นพระองค์ทรงสถิตโปรดทรงรักฉันมองขึ้นด้านบนพระองค์เป็นความจริงมองลงด้านล่างฉันเชื่อสิ่งที่ได้พบไม่ฉันมองดูพระคำแสวงหาพระองค์ประทานรางวัลพระเจ้ารักฉันพระเจ้าสร้างฉันพระองค์สร้างทุกอย่างพระเจ้ารักฉันพระองค์ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าฉันอยู่ที่นี่หรือวิ่งไปอยู่ที่นั้นพระองค์ทรงสถิตโปรดทรงรักฉันมองขึ้นด้านบนพระองค์เป็นความจริงมองลงด้านล่างฉันเชื่อสิ่งที่ได้พบไม่ฉันมองดูพระคำแสวงหาพระองค์ประทานรางวัลพระเจ้ารักฉันมองขึ้นด้านบนพระองค์เป็นความจริงมองลงด้านล่างฉันเชื่อสิ่งที่ได้พบไม่ฉันมองดูพระคำแสวงหาพระองค์ประทานรางวัลพระเจ้ารักฉันพระเจ้ารักฉันพระเจ้ารักฉันแม่ของฉันมีแต่ใจที่ให้แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกลรักแม่กว้างใหญ่กว่านั้นไม่จากไปไหนเมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวันลูกซึ้งและขอบพระคุณสวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเรวอีกครั้งนะคะสำหรับชั้นเรียนระวีวารศึกษานะคะวันนี้เป็นวันที่8สิงหาคมนะอะไรอยู่ในมือครูเรวคะเด็กๆดอกมะลิใช่ไหมถ้าเห็นดอกมะลินะคะเรานึกถึงอะไรคะเรานึกถึงวันแม่ใช่ไหมคะก็คือวันที่12สิงหานะคะเด็กๆคะถ้าครูเรวจะบอกว่าวันแม่นะคะเรานึกถึงแม่ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่ที่อยู่ในความคิดของเด็กๆด้วยกันก่อนนะคะว่าคุณแม่ของเราเป็นยังไงไปเลยค่ะ My mum loves me. She works hard all the time, and I learn so much from her. When my mum cooks, I learn to cook too. When she waters the flowers, I learn to water the flowers too. When she washes our clothes, I learn to wash our clothes too. When she dries our clothes, I learn to dry our clothes too. My mum also bought me a bicycle, and she taught me how to ride it. As I ride my bicycle, my mum smiles when I go wee. At night, my mum makes the bed. I learn how to make the bed too. Before bedtime, my mum tells me stories. When I'm sleepy, my mum sings me a lullaby. I love my mum so much. The end. เด็กๆเราก็จะเห็นว่าคุณแม่นะคะมีบทบาทในชีวิตของเด็กๆมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอนทำงานบ้านนะคะหรือว่ารดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้แม้แต่ทำความสะอาดใช่ไหมคะบางคนอาจจะซักผ้าพับผ้าเก็บที่นอนรวมถึงคุณแม่นะทุกเช้าจะต้องตื่นขึ้นมาทำอาหารให้กับเด็กๆรับประทานใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ตอนเด็กๆจำได้ไหมคะว่าคุณแม่เอาหนังสือนิทานมาอ่านให้เด็กๆฟังหรือบางทีก็เอาพระคัมภีร์นะคะมาอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนอนเพื่อให้เด็กๆจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้จักภาษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้านะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่คุณแม่ของเรานะคะทำให้กับเราแต่ก่อนที่ทำไมคะเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้สิ่งที่คุณแม่นะ
ทำเพื่อเราแล้วก็อดทนเพื่อเราคือการใช่ไหมคะอุ้มท้องนะคะ9 เดือนใช่ไหมคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลครรภ์ดูแลท้องเป็นอย่างดีนะคะเพื่อให้เด็กๆนะโตขึ้นมาเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็แข็งแรงนะคะนี่ก็เป็นบทบาทของคุณแม่เนาะที่เด็กๆสามารถสัมผัสได้จากคุณแม่ของเราที่บ้านนะคะวันนี้นะคะครูเรียวก็มีพระคัมภีร์นะอยู่ในพระคัมภีร์เดิมอยู่ในปฐมกาลนะคะบทที่21ข้อที่8ถึง21นะคะพูดถึงคุณแม่คนหนึ่งซึ่งแม่คนนี้นะคะชื่อว่าฮากานะคะเดี๋ยวเรื่องราวของฮากาจะเป็นยังไงนะคะคุณครูเรียวอยากให้เด็กๆตั้งใจชมนะคะคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะแล้วเราเรียนรู้ด้วยกันว่าทำไมฮากาถึงเป็นแม่ที่น่ารักนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยค่ะไปเลยค่ะ When Isaac, the son of Abraham and Sarah, born in their old age, was old enough not to need breast milk, Abraham held a great feast to celebrate. Sarah was very happy. Truly the Lord God was true to his word. But as she looked around at the feasting crowd, she saw Hagar and Abraham's son Ishmael. Hagar had been Sarah's maidservant, but when Sarah had thought she was too old to give Abraham a son, she had sent Hagar to him to bear him the son through whom God would make a great nation. When Sarah saw Hagar and Ishmael, who was older than Isaac, she began to worry. After the feast, she went to Abraham and said, "Get rid of that slave woman and her son, for he will never share in Isaac's inheritance." Abraham was very troubled because Ishmael was his son. So he went and prayed to God. But God said to him, "Abraham, do not be concerned. Listen to what Sarah wants, for it is through Isaac that you will be known. However, since Ishmael is your son, I will make of him a great nation as well." So early the next morning, Abraham gave Hagar water and food and sent them forth. She wandered for some time in the desert of Beersheba. It was a wide and barren land, and there was no water to be found. When the water that Abraham had given her was gone, she set the boy under a bush, then sat down a little ways off and began to cry. God heard her crying, and an angel called out to her, "What is the matter, Hagar? Do not be afraid. Lift the boy up and take him by the hand, because God will make him into a great nation." Then her eyes cleared, and a short ways off she saw a well. So she filled her container with water. เอาละค่ะเด็กๆเราก็ได้ชมคลิปเรื่องราวของคุณแม่ที่ชื่อว่าฮากานะคะเราอาจจะฮากาเนี่ยเป็นใครนะฮากานะคะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวของอับราม3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะเด็กๆก็ได้เรียนเรื่องราวของอับรามหรือว่าอับราฮัมนะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะฮากาเนี่ยก็เป็นภรรยาคนหนึ่งของอับราฮัมนะคะเขามีลูกชื่อว่าอิชมาเอลนะคะแล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ฮากาและลูกนะคะจะต้องออกไปจากบ้านก่อนที่เขาจะออกไปนะคะเขาต้องเตรียมอาหารเตรียมน้ำไปนะคะทั้งฮากาและอิชมาเอลนะคะก็เดินทางไปในถิ่นทุรกันดารนะคะพอใช้เวลาเดินทางนานมากก็ดื่มน้ำหมดนะคะจนไม่มีอาหารจะรับประทานฮากาก็เป็นห่วงลูกแล้วลูกก็อยากที่จะดื่มน้ำเขาก็หมดแรงนะคะฮากาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอุ้มลูกของตนเองนะคะไปไว้ใต้ต้นไม้นะแล้วก็รู้สึกว่าจะทำยังไงดีเขาไม่อยากเห็นลูกของเขาจะต้องเสียชีวิตนะคะเพราะว่าขาดอาหารนะคะเขาก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าเนาะแล้วพระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์มาหาฮากาแล้วบอกว่าฮากาเจ้าอย่ากลัวเลยเรานะจะช่วยเจ้าเราได้ยินเสียงร้องทูลจากเจ้าแล้วก็ลูกของเจ้าแล้วอีกไม่นานนะคะพระเจ้าก็เปิดตาฮากานะคะเปิดตาออกให้เห็นน้ำนะคะบ่อน้ำแห่งหนึ่งแล้วฮากาก็นำน้ำนั้นมาให้กับลูกได้ดื่มทั้ง2
คนก็รอดชีวิตพระเจ้าสัญญากับฮากาว่าพระเจ้าจะดูแลฮากาแล้วก็ลูกของฮากาเมื่อฮากาเชื่อในพระเจ้าค่ะเด็กๆสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะจากเรื่องราวของฮากาเราจะเห็นถึงหัวใจของคุณแม่ฮากานะคะที่มีต่อลูกที่ชื่อว่าอิสมาเอลใช่ไหมคะแม้จะอยู่ในยากลำบากนะคะเขาก็อยากที่จะช่วยเหลือลูกฮากาก็ใช้เวลาในการที่จะอธิษฐานอ้อนวอนกับพระเจ้านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อว่าคุณแม่หลายคนนะคะก็อธิษฐานเผื่อเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะในเรื่องของสุขภาพหรือในเรื่องของอนาคตการเติบโตขึ้นว่าจะอยู่ในทางของพระเจ้าเชื่อว่าคุณแม่จะมอบสิ่งที่ดีให้กับเราผ่านทางความเชื่อที่มีในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนกับฮากานะคะสุดท้ายทำไงคะฮากาก็ได้รับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าสิ่งเหล่านี้เนาะอยากให้เด็กๆเรียนรู้ว่าคุณแม่ของเราที่เชื่อในพระเจ้านะคะเป็นคุณแม่ที่เสียสละยอมแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าเพื่อจะฝากชีวิตของเด็กๆทุกคนไว้ให้อยู่ในการปกป้องของพระเจ้าเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าก็รักเด็กๆดังนั้นพระเจ้าประทานคุณแม่ให้กับเราทุกๆคนเราต้องทำไมคะเชื่อฟังเคารพแล้วก็รักและดูแลคุณแม่ของเราขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับในเช้าวันนี้ที่เด็กๆนะก็ได้เรียนรู้ว่าไม่มีใครนะคะที่จะดูแลแล้วก็น่ารักแล้วก็คอยเทคแคร์เราดีเท่ากับคุณแม่ของเราตั้งแต่หัวจรดเท้าใช่ไหมคะคุณแม่ของเราดูแลเราเป็นอย่างดีดังนั้นวันนี้นะคะเด็กๆเมื่อเรียนระวีจบอย่าลืมทำกิจกรรมแล้วก็ไปบอกรักคุณแม่นะคะมีของขวัญให้กับคุณแม่เล็กๆน้อยๆด้วยฝีมือของเด็กๆเองนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยววันนี้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเด็กๆทุกคนที่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวของฮากาแม้จะเป็นเรื่องราวสั้นๆแต่เราก็เห็นว่าเป็นแบบอย่างคุณแม่ที่ดีแล้วเด็กๆเมื่อได้ยินได้ฟังก็จะเห็นถึงหัวใจที่ดีของคุณแม่ในการที่จะรักและก็ดูแลลูกขอพระเจ้าดูแลปกป้องเด็กๆทุกคนด้วยให้ปลอดภัยขอฝากมอบเด็กๆทุกคนไว้ให้อยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเรียนละวีด้วยกันใหม่นะคะเด็กๆขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆนะคะสวัสดีค่ะ